ใครมีโทรศัพท์มือถือช่วยเปิดแฟลชส่งมาหาพี่สาวหน่อยได้ไหมครับผมส่องขึ้นมาเราจะร้องเพลงสุดท้ายนี้ไปพร้อมๆกันดังๆแล้วก็โบกดวงดาวดวงน้อยๆมอบให้กับพิเศษสำหรับน้องน้องหลานแท้น้องพระเจ้ามาพร้อมหรือยังทิ้งก่อนได้ไหมครับทิ้งก่อนได้ไหมเดี๋ยวเสียงที่เนี่ยนี่ไหนสองกระจกพร้อมไหม